ฮัลโหลทุกคนก้อยนะคะก้อยอนุสาค่ะวันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคนี้กันค่ะเป็นลุคที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันแต่งง่ายแล้วก็หลายๆคนน่าจะแต่งตามกันได้นะคะแล้วเราก็ไปหาข้าวของหมวกมือพบทุกอย่างเนี่ยมาพร้อมสำหรับลุคนี้แล้วไปเราไปแต่งหน้ากันSay la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. ความหาทำเราก็ไปหาพร็อพมาให้เหมือนน้องที่สุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อกางเกงนะคะหรือว่าจะเป็นรองเท้าแล้วก็ถุงเท้าที่เราแบบ DIY เองคือถุงเท้าย่นๆแบบน้องมันหายากมากเลยทุกคนนี่เราก็เลยใช้แบบเป็นถุงเท้าฟุตบอลใช้คู่หนึ่งต่อข้างนะ DIY เอาเองเพราะว่าเราหาไม่ได้จริงๆลุคก็ได้ประมาณนึงแหละเนาะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ก้อยด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย Say la, listen, let me, la, listen, let me. 바다 속에 헤엄쳐 예른 날엔 넌 자꾸 다그쳐